บริษัทขายยาคุมที่มาโฆษณาว่ายาคุมรักษาสิวเนี่ยคุณกำลังทำบาปอย่างมากแต่ว่าผลประโยชน์ของยาคุมก็มีนะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งรังไข่ได้ประมาณ 50% มันเป็นไปไม่ได้คนที่ใช้ยาคุมกำเนิดที่เป็นยาสารเคมีสังเคราะห์มีความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเต้านมคุณลดความเสี่ยงมะเร็งรังไข่แต่คุณจะเอามะเร็งเต้านมไหมล่ะผู้หญิงมักหงุดหงิด7วันก่อนเมนมา7วันตอนเมนมา7วันหลังเมนมาผู้หญิงจะหงุดหงิดทั้งเดือนเลยเหรอคะอาจารย์อย่าไปโทษฮอร์โมนเลยค่ะอาจจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวหลายคนก็จะตัวบวมช่วงสัก3 วันก่อนจะมีประจำเดือนแล้วมักจะอยากของเค็มแต่ละช่วงเวลาของผู้หญิงเนี่ยค่ะเราควรจะทำหรือไม่ควรทำอะไรกันบ้างผู้หญิงทุกคนก็คงอยากจะสวยอย่างช่วงไข่ตกเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณผู้หญิงจะรู้สึกว่าตัวเองสวยที่สุดใช้สมองดีได้ตั้งแต่ช่วงแต่ถ้าบอกมีเซ็กแล้วไม่อยากท้องเลยชัวร์เปิกเลยคือตอนปัจจุบันมีดาราหลายคนที่เป็นโรคนี้อยู่หรือเราเรียกว่า PCOS มีงานวิจัยเยอะมากที่บอกว่า PCOS เนี่ยเป็นสัญญาณของเบาหวานระยะเริ่มแรก 20-30 ปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นมีฟาสต์ฟู้ดเราถึงไม่เจอ PCOS แต่พอขบวนการฟาสต์ฟู้ดเบเกอรี่ชานมไข่มุกเราโดนน้ำตาลนมเนยชีสเนี่ยกระหน่ำเข้ามาในร่างกายน้ำตาลคือยาพิษสิ่งที่ตามมาคือสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ดร Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆอยู่กับหมอเอมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันวันนี้หมออยากมาชวนคุยเรื่องที่ผู้หญิงทุกคนควรจะรู้หรือคุณผู้ชายคนไหนที่มีแฟนและอยากทำความเข้าใจในตัวผู้หญิงมากยิ่งขึ้นทางด้านสุขภาพ EP นี้น่าจะให้ความรู้พอสมควรเลยค่ะเพราะจากการสำรวจพบว่า 68% ของผู้หญิงมักดูแลทุกคนในครอบครัวแต่ลืมการดูแลตัวเองการดูแลสุขภาพของเพศหญิงเป็นเรื่องที่สำคัญมากหมอเลยมาอยากเน้นย้ำเรื่องความเข้าใจในเรื่องรอบเดือนการกินยาคุมเพราะฮอร์โมนถือเป็นกุญแจสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจและร่างกายของผู้หญิงทุกคนวันนี้หมอเลยเชิญอาจารย์ของหมอเองแพทย์ผู้มากประสบการณ์การดูแลสุขภาพเพศหญิงค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์แล้วก็อาจารย์ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยนะคะค่ะสวัสดีค่ะหมอเอมี่นะอันนี้หมอภักพิไลทวีสินนะคะก็เป็นแพทย์ดูแลทางด้านสุขภาพนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสตร์ที่เรียกว่าเวชศาสตร์ชะลอวัยหรือว่า anti aging medicine ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่เข้าใจฮอร์โมนของตัวเองเลยว่าทำไมเราถึงปวดท้องไม่ปวดท้องทำไมเราถึงกินเยอะขึ้นทำไมเราถึงอารมณ์เหวี่ยงช่วงมีประจำเดือนมาประจำเดือนเรามาเนี่ยมากหรือน้อยถามใครดีเรื่องสุขภาพคุณผู้หญิงเนี่ยที่ถูกละเลยมานานปีเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นเพราะว่าคุณหมอสมัยก่อนเป็นหมอผู้ชายทั้งสิ้นนะคะหมอผู้หญิงมีน้อยมากสมัยหมอเรียนแพทย์ที่จุฬาเนี่ยนะคะ100 คนเนี่ยมีผู้หญิงแค่10 คนนะคะ10%เองเหรอคะเมื่อ10%แค่นั้นเองเมื่อ40 ปีที่แล้วเมื่อเขาจุฬาเมื่อ40 ปีที่แล้วนะคะมีแค่นั้นเองไม่เหมือนในปัจจุบันเพราะนั้นถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้า40 ปีล่ะยิ่งมีแต่หมอผู้ชายเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่เข้าใจผู้หญิงอะนะคะจริงๆแล้วเรื่องฮอร์โมนเนี่ยเชื่อว่าหมอผู้ชายเขาก็ได้เรียนนะแต่เขาไม่ได้ประสบการณ์กับตัวเขาเองเขาไม่เคยมีประจำเดือนเขาไม่เคยต้องท้องนะคะเคยมีคำพูดบอกว่าถ้าให้ผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายท้องได้ด้วยแล้วครอบครัวนึงแต่งงานกันเนี่ยมีผู้หญิงผัดกันท้องได้รับรองว่าทุกบ้านผู้หญิงท้องก่อนแล้วจะมีลูกแค่คนเดียวเพราะพอถึงท้องที่จะ2ให้ผู้ชายท้องผู้ชายจะไม่ท้องอีกแล้วไม่ยอมมีคนเดียวพอใช่มีคนเดียวพอนะคะเรื่องฮอร์โมนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่าฮอร์โมนถ้าจะเทียบเนี่ยมันเหมือนน้ำมันหล่อเลี้ยงน้ำมันหล่อลื่นที่ต้องไปทุกอวัยวะนะคะเราจะคิดแค่ว่าฮอร์โมนทำให้เรามีประจำเดือนฮอร์โมนทำให้เราตั้งท้องเปล่าจริงๆแล้วไปทุกอวัยวะอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงนะคะว่ามันอะไรยังไงบ้างค่ะคือต้องเข้าใจว่าฮอร์โมนต่างๆในร่างกายเราเนี่ยเขาทำงานสัมพันธ์กันจริงๆทุกระบบทุกซิสเต็มในร่างกายเราทำงานสัมพันธ์กันทั้งหมดนะคะเราไม่สามารถหั่นคนเป็นส่วนๆได้นะคะไม่ใช่ค่าหั่นศพนะคะเพราะฉะนั้นเราดูเลยจริงๆแล้วมันเริ่มต้นจากคอเลสเตอรอลเห็นไหมแล้วลงมาเป็นฮอร์โมนตั้งต้นตัวเพรกนิโนโลนนะคะซึ่งเพรกนิโนโลนตัวมันเองมันก็จะมีบทบาทสำคัญเขาจะแยกเป็น2 ขาทั้งหลายแหล่เหล่านี้เนี่ยอยู่ที่ต่อมหมวกไตนะคะก็คือเป็นฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนซึ่งจริงแล้วหมอไม่เรียกว่าเป็นฮอร์โมนเพศหญิงเขาเป็นยูนิเซ็กย้ำผู้ชายก็ต้องมีนะคะเพราะว่าตัวหลักเลยลงมาเป็นคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนต่อสู้กับความเครียดนะคะคือเราต้องมีคอร์ติซอลเพราะชีวิตประจำวันเรามีความเครียดตลอดเวลาลุกจากที่นอนเดินไปเข้าห้องน้ำก็เครียดแล้วนะคะร่างกายมีมูฟเมนต์ทั้งหลายแหละก็เริ่มมีความเครียดละนะคะนั้นเราต้องมีนี่คือเหตุผลที่ผู้ชายต้องมีโปรเจสเตอโรนเพราะถ้าไม่มีโปรเจสเตอโรนเขาจะไม่มีคอร์ติซอลนะคะ
นะคะเขาก็จะเป็นต่อมหมวกไตรล้าไปตลอดชีวิตไม่สามารถทำงานอะไรได้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยโปรเจสเตอโรนยังมีหน้าที่หลักอีกอย่างนึงไปเสริมเป็นฮอร์โมนจะลงมาเป็นฮอร์โมนเพศชายแอนโดรสตินไดโอนตัวนี้นะคะแต่ที่ตรงนี้ลงมาเป็น DHEA DHEA เนี่ยถึงมีคุณสมบัติต้านความเครียดด้วยแต่จริงๆ DHEA ก็เป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมนเพศชายและฮอร์โมนเพศหญิงแอสโตรเจนนะคะแอสโตรเจนเป็นหญิงเทสโทสเตอโรนเป็นชายโปรเจสเตอโรนเป็นยูนิเซ็กนะคะไม่ใช่ LGBTQ นะคะเป็นยูนิเซ็กทุกคนต้องมีนะคะตรงนี้เพราะคอร์ติซอลทุกคนก็ต้องมีนะคะจริงๆผู้หญิงก็ต้องมีเทสโทสเตอโรนเหมือนกันนะคะช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงช่วยให้อารมณ์จิตใจการตัดสินใจต่างๆนะคะถ้ามีแต่แอสโตรเจนเยอะก็จะเวียงนะคะก็จะเป็นผู้หญิงนะคะก็จะมีอารมณ์ขี้ใจน้อยเวียนนู่นนี่นั่นเราต้องมีเทสโทสเตอโรนมาดึงอารมณ์เราเอาไว้นิดนึงค่ะงั้นถามอาจารย์นิดนึงค่ะที่เรากังวลว่าคอเลสเตอรอลเราสูงจังเลยจะไม่ต้องกินยาคุมคอเลสเตอรอลเรื่องสเตตินต่างๆอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างนี้บ้างไงบ้างคะปกติจะไม่จ่ายยาลดไขมันคอเลสเตอรอลคนไข้ยกเว้นว่าคอเลสเตอรอลสูงจนน่ากลัวเช่น300กว่า LDL ไปเป็น200นะคะ300-400เจอถ้าพวกนี้ควรจะให้ยาแต่ถ้าจริงคอเลสเตอรอลขึ้นอันดับแรกถ้าเป็นช่วงวัยเจริญพันธุ์นะคะขึ้นเพราะคอร์ติซอลหรือเปล่าเพราะคุณเครียดจริงๆมีงานวิจัยนะสวดมนต์นั่งสมาธิทำสปาบำบัดลดคอเลสเตอรอลได้ก็อารมณ์ดีแล้วไม่เครียดไม่ต้องการคอร์ติซอลก็ไม่ต้องเพิ่มการสร้างคอเลสเตอรอลนะคะย้ำอย่างหนึ่งร่างกายมนุษย์เราคือหมอที่ดีที่สุดเครียดมากต้องการคอร์ติซอลเยอะมากขโมยโปรเจสเตอโรนนะคะโดยการกระตุ้นให้ตับระบบทางเดินอาหารสร้างไขมันคอเลสเตอรอลเพิ่มนะคะย้ำอีกนิดคอเลสเตอรอลในเลือดเราเนี่ยไม่เกิน 20% นะที่มาจากอาหาร 80% ร่างกายเราสร้างนะคะไม่ว่าคุณจะไปอดข้าวขาหมูให้ตายยังไง ถ้าไม่คลายเครียดก็ไม่มีวันเลยที่คอเลสเตอรอลมันจะลงนะคะใช้ยาถ้าเกินไปเยอะๆจริงๆใช้ได้นะคะแต่ถ้าเกินไม่เยอะใช้วิธีไลฟ์สไตล์แมเนจเมนต์นะคะเราอาจจะใช้อาหารเสริมอะไรบางอย่างช่วยนะเดียวกันถ้าเป็นผู้หญิงวัยทองไม่มีแอสโตรเจนไม่มีโปรเจสเตอโรนร่างกายเราไม่ได้อยากวัยทองนะร่างกายเราไม่ได้อยากสมองเสื่อมร่างกายเราไม่ได้อยากกระดูกพรุนนะคะร่างกายเราไม่ได้อยากเป็นความดันโลหิตสูงเขาก็จะสร้างคอเลสเตอรอลเพิ่มเพื่อหวังว่าส่งไปที่รังไข่ให้มาสร้างเป็นแอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นจะมี2ช่วงจังหวะนะคะสูงจากอาหารยากจริงๆยกเว้นนั่งกินแบบว่ามันหมูกันทั้งวันทั้งคืนนะคะฝากไว้อีกนิดนึงไม่ต้องกลัวคอเลสเตอรอลในไข่แดงนะคะหมอพูดมา 30-40 ปีแล้วนะคะมีไข่แดงมีคอเลสเตอรอลไหมมีนะคะแต่เขามีตัวละลายไขมันที่เรียกว่าเลซิตินธรรมชาติเขาบาลานซ์กันเองอยู่แล้วนะคะยกเว้นว่าคุณเอาไปทำเป็นไข่เจียวไข่ดาวเอาไปทอดอันนั้นคือ process ใช่ความร้อนสูงมันก็จะไปทำให้คอเลสเตอรอลเป็นไขมันตัวเลวไปเพิ่ม LDL อันนั้นก็อันตรายนะคะเขาว่ากันว่าผู้หญิงมักหงุดหงิด7วันก่อนเมนมา7วันตอนเมนมา7วันหลังเมนมาผู้หญิงจะหงุดหงิดทั้งเดือนเลยเหรอคะอาจารย์มันไม่ควรจะเหวี่ยงทั้งเดือนถ้าเหวี่ยงทั้งเดือนเป็นเรื่องอื่นแล้วล่ะค่ะ อย่าไปโทษฮอร์โมนเลยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าอารมณ์เหวี่ยงส่วนใหญ่ถ้าเป็นไปตามฮอร์โมนไซเคิลนะคะตามรอบเดือนเนี่ยก็จะต้องมีช่วงก่อนจะมีประจำเดือนเขาเมื่อกี้บอกไปหน่อยแล้วว่าโปรเจสเตอโรนเนี่ยเขาเป็นแฮปปี้ฮอร์โมนนะคะเขาช่วยให้เราอารมณ์ดีจิตแจ่มใสนะคะเพราะฉะนั้นพอช่วงที่เขาหล่นละไม่มีตัวอ่อนมาฝังละเขาไม่ต้องทำหน้าที่อะไรแล้วเนี่ยช่วงก่อนมีประจำเดือนเนี่ยโปรเจสเตอโรนไม่เหลือแล้วนะคะกลับบ้านไปหมดเรียบร้อยเพราะฉะนั้นช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ไม่แฮปปี้นะคะเรามีแต่แอสโตรเจนนอนก็ไม่ค่อยดีนอนไม่หลับนะคะแล้วก็อารมณ์บอดจอยนะคะแล้วบางทีก็ตัวบวมเพราะจริงแล้วโปรเจสเตอโรนเนี่ยนะคะเมื่อกี้ให้ดูอีกนิดนึงโปรเจสเตอโรนมันจะลงมาเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าอัลโดสเตอโรนซึ่งตัวเนี้ยรักษาสมดุลของน้ำและเกลือแร่นะคะพอไม่มีโปรเจสเตอโรนแล้วการรักษาสมดุลของน้ำของเกลือแร่มันก็รวนและหลายคนก็จะตัวบวมที่ผู้หญิงบอกว่าทำไมกางเกงคับจังเลยช่วงสัก3 วันก่อนจะมีประจำเดือนแล้วมักจะอยากของเค็มนะคะเพราะว่าไม่มีโปรเจสเตอโรนไม่มีอัลโดสเตอโรนเนี่ยไม่มีโปรเจสเตอโรนไม่มีอัลโดสเตอโรนเนี่ยก็จะรักษาสมดุลของเกลือและน้ำไม่ได้ร่างกายก็อยากจะเก็บน้ำก็จะทำให้เราอยากกินของเค็มเพิ่มมากขึ้นที่ผู้หญิงบางคนบอกว่าอยากกินของดองนิดนึงเค็มนิดนึงอะไรอย่างนี้ไหมคะใช่พวกของดองก็จะมีพวกเกลืออยู่เยอะเกลือโซเดียมเกลือโพแทสเซียมอะไรก็ตามนะคะวันนี้ค่ะอาจารย์เอมี่ก็มีเตรียมพร็อพมาอีก1พร็อพนะคะอาจารย์
พื่อที่จะแบบว่าอธิบายให้ทุกคนเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะว่าฮอร์โมนต่างๆของรอบเดือนเราเป็นยังไงเดี๋ยวเอมมี่ขออนุญาตหยิบพร็อพแป๊บนึงนะคะ ดีเลยค่ะพร็อพเยอะดีนะคะอันนี้นะคะอาจารย์เป็นวงล้อประจำเดือนนะคะคืออยากให้ผู้หญิงเราเข้าใจก่อนค่ะว่าโดยทั่วไปเราเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่จะมีรอบเดือนมันอาจจะ28วันถึง32วันนะคะแต่อันนี้ขอเป็น28วันเพื่อทำความเข้าใจง่ายๆนะคะแล้วก็อยากเน้นย้ำนิดนึงค่ะว่าวันที่1นะคะของรอบเดือนเนาะไม่ใช่วันที่1ของเดือนเช่นไม่ใช่วันที่1ธันวาไม่ใช่วันที่1มกรานะคะแต่เป็นวันที่1ที่ประจำเดือนเรามาใช้วันที่1ของเอมมี่กับวันที่1ของอาจารย์ก็อาจจะไม่เหมือนกันใช่ค่ะก็เดี๋ยวอยากจะขออธิบายซ้ำอีกนิดนึงค่ะอาจารย์ว่าในนี้ค่ะเราจะมี2สีนะคะจะมีสีน้ำเงินกับสีฟ้าอ่อนนะคะสีฟ้าอ่อนเนี่ยค่ะจะหมายถึงเอสโตรเจนนะคะฮอร์โมนที่เพศหญิงที่อาจารย์บอกไว้ว่าเกี่ยวข้องกับคอลลาเจนผิวพรรณต่างๆนะคะมันก็จะมีเส้นบางๆช่วงมีประจำเดือนนะคะเนาะหนาตัวมากขึ้นหนามากสุดเลยตอนที่ไข่ตกอย่างที่อาจารย์พูดไปแล้วก็ค่อยๆบางลงนะคะอันนี้จะเป็นเอสโตรเจนเนาะถัดมาคือโปรเจสเตอโรนคือสีน้ำเงินนะคะตอนที่เราประจำเดือนมาเนี่ยค่ะก็บางนะคะเนาะแล้วค่อยๆหนาตัวขึ้นนะคะก่อนจะมีรอบเดือนเนาะมันก็จะค่อยๆหนาตัวมากขึ้นแล้วก็บางลงนะคะก่อนมีประจำเดือนเนาะอันนี้ก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะดูก่อนว่าจริงๆ2สีนี้มันต่างกันเนาะแล้วก็ทำหน้าที่อะไรบ้างเดี๋ยวจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะอย่างที่บอกวันแรกคือวันที่1เนี่ยก็เป็นวันที่ประจำเดือนมาวันแรกเลยนะคะซึ่งแต่ละคนอาจจะมา3วันบางคนมา5วันบางคนมา7วันไม่ควรเกิน7วันเกิน7วันอาจจะ something wrong นะคะอาจจะไม่ค่อยปกติละนะคะแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีแอสโตรเจนก็น้อยแต่ว่าจะค่อยๆขึ้นหลังจากที่พอเราหมดประจำเดือนนะคะในช่วงเดือนนี้ประจำเดือนแห้งและเรียบร้อยแอสโตรเจนก็จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็จะไปสูงที่สุดก็คือช่วงกลางเดือนที่มีไข่ตกนะคะแต่การโปรเจสเตอโรนเนี่ยเขายังน้อยเขามีนะแต่ว่าเขาน้อยเรื่อยๆพอไข่ตกเรียบร้อยโปรเจสเตอโรนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างที่บอกเขาจะเป็นตัวรักษาความหนาของผนังมดลูกเอาไว้นะคะซึ่งผนังมดลูกเขาก็จะรักษาความหนาไว้ประมาณ 7-10 วันหลังจากที่ไข่ตกนะคะถ้าหลังจาก10วันไปแล้วที่ไข่ตกไปแล้วไม่มีตัวอ่อนมาฝังโปรเจสเตอโรนเขาก็จะกลับบ้านเขาก็จะน้อยลงเรื่อยๆแอสโตรเจนก็ลดลงด้วยเหมือนกันแต่แอสโตรเจนยังสูงกว่าโปรเจสเตอโรนอันนี้เป็นคีย์เวิร์ดนะคะมันมีคำอยู่คำหนึ่งที่ในวงการแพทย์เราเรียกว่าแอสโตรเจนโดมิเนนซ์นั่นคือว่าแอสโตรเจนมันเด่นกว่าโปรเจสเตอโรนซึ่งแอสโตรเจนโดมิเนนซ์จริงๆช่วงครึ่งเดือนแรกมันก็ค่อนข้างจะเด่นกว่าเนี่ยแต่อาการมันจะไม่ค่อยเยอะมากมายเท่ากับช่วงก่อนจะมีประจำเดือนนะคะตรงนี้อาการจะค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งเป็นที่มาของอาการที่เราเรียกว่า PMS หรือ premenstrual syndrome ในผู้หญิงค่ะคราวนี้ค่ะอาจารย์ก็เลยอยากมีกิจกรรมนิดนึงค่ะมาเล่นว่าแต่ละช่วงเวลาของผู้หญิงเนี่ยค่ะเราควรจะทำหรือไม่ควรทำอะไรกันบ้างค่ะได้ก็เลยอยากจะขอเอาพ็อปมานิดนึงนะคะว่าอันนี้ค่ะเป็นกิจกรรมต่างๆค่ะอาจารย์ว่าเราเนี่ยค่ะแต่ละช่วงนะคะเวลาว่าของรอบเดือนเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างค่ะขอให้อาจารย์ช่วยนิดนึงค่ะได้ค่ะคือเห็นเขาเขียนคำแรกว่าสวยนะผู้หญิงทุกคนก็คงอยากจะสวยนะคะสวยเนี่ยก็บอกแล้วว่าแอสโตรเจนเป็นฮอร์โมนที่สร้างคอลลาเจนนั้นก็ตอนที่แอสโตรเจนสูงนะคะอย่างช่วงไข่ตกเนี่ยนะคะจะเป็นช่วงที่คุณผู้หญิงจะรู้สึกว่าตัวเองสวยที่สุดนะคะถ้าถามว่าไปทำสวยช่วงนี้ไปเสริมสวยช่วงนี้ดีไหมก็น่าจะดีเพราะแอสโตรเจนสูงคอลลาเจนเราก็ดีการซ่อมแซมแผลเผลออะไรต่างๆเขาก็จะดีตามไปด้วยเพื่ออย่าเอาใจคุณสามีใช่ไหมคะอาจารย์อย่าเอาใจคุณสามีนะคะทำสวยเสร็จก็ท้องได้เลยนะคะโอเคอันที่2เห็นว่าบวมนะคะบวมก็จะเป็นอย่างที่อธิบายไปแล้วว่าโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันน้อยนะคะพอโปรเจสเตอโรนมันน้อยปุ๊บเนี่ยตัวอัลโดสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญอีกตัวหนึ่งที่โปรเจสเตอโรนเนี่ยเขาจะไปสร้างเป็นอัลโดสเตอโรนมันก็ลดลงตามไปด้วยก็จะทำให้เขามีความสมดุลของน้ำกับเกลือแร่ที่ไม่ดีจะอยากของเค็มจะต้องพยายามร่างกายจะพยายามเก็บน้ำเพิ่มมากขึ้นนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกตัวบวมๆได้แปลว่าโชคดีไม่ควรถ่ายรูปเยอะสิคะอาจารย์ก็มีส่วนนะคะแต่จริงๆแล้วมันบวมแค่ช่วงตัวโดยเฉพาะช่วงช่องท้องหน้าอาจจะไม่ได้บวมนะถ่ายรูปติดบัตรยังได้อยู่นะคะโอเคหิวโหยนะคะหิวโหยจริงๆเนี่ยอาจจะมีได้ 2-3 ช่วงด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนแปรปรวนนี่ด้วยเหมือนกันที่บอกมีความอยาก
อยาก ขนม นู่นอยากนี่ใช่ไหม อยาก คะ บางคนอยากขนมหวานบางคนอยากของเค็ม ดอง อยากของดอง ดอง นะคะหรืออีกอันหนึ่งจริงหิวโหยเนี่ยอาจจะแหมขออนุญาตขยับจะเป็นช่วงก่อนมีประจำเดือนก็ได้ หรือช่วงท้องนะคะเดือนไหนหลังจากไข่ตกไปสัก5วัน7วัน10วันเนี่ยแล้วรู้สึกหิวอยากกินนู่นอยากกินนี่อาจจะเป็นสัญญาณอันดับแรกเลยที่บ่งบอกถึงว่าท้องหรือเปล่า แต่หมายความว่าไม่ใช่หิวโหยทุกเดือนนะคะคือทุกๆเดือนไม่เคยหิวโหยเลยเดือนนี้หิวโหยเป็นพิเศษก็อาจจะเป็นไปได้ว่าท้องแปลว่าถ้าเราหิวอยู่ทุกวันนี่ไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะ หิวทุกวันนี่ไม่ใช่แล้วค่ะนะคะไม่ท้องทุกวันหรอกนะคะประวัตินะคะปวดหัวไมเกรนก็จะเกิดช่วง PMS อีกนั่นแหละนะคะช่วงก่อนจะมีประจำเดือนเพราะช่วงนี้เป็นโซนอันตรายนะคะเป็นโซนที่เราจะมีอาการผิดปกติอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะเศร้าง่ายมาทุกอันอยู่ใน PMS หมดเลยไม่รู้จะติดตรงไหนแล้วอ่ะอันนี้เป็นช่วงแบบ danger zone มากเลยนะคะอาจารย์สำหรับผู้ชายเนาะใช่นะคะในเมืองนอกเนี่ยเขามีเขียนเอาไว้เลยว่าเป็นช่วงแบบว่าred light เป็น danger zone เป็นช่วงที่คุณสามีห้ามเถียงนะคะจะขออะไรทำอะไรเนี่ยห้ามเถียงแล้วก็ขอความกรุณาเข้าใจคุณภรรยานะคะว่ามันเป็น red zone จริงๆที่ตามใจไปหน่อยนะคะหรือไม่ก็อะไรหนีไปเที่ยวนะคะหนีไปเที่ยวซะนะคะใช้สมองดีจริงๆแล้วเนี่ยได้ตั้งแต่ช่วงไข่ตกมาได้เรื่อยๆนะคะเพราะเป็นช่วงที่มีแอสโตรเจนดีแล้วก็หลังไข่ตกปุ๊บเนี่ยโปรเจสเตอโรนก็จะมาอย่างที่บอกโปรเจสเตอโรนก็เกี่ยวกับแฮปปี้ฮอร์โมนเกี่ยวกับการทำงานของสมองด้วยแอสโตรเจนก็เกี่ยวแอสโตรเจนเป็นตัวป้องกันอัลไซเมอร์แปลว่าการตัดสินใจที่สำคัญอาจจะเป็นแบบดูช่วงนี้นิดนึงช่วงไข่ตกก็เป็นช่วงสำคัญนะคะนั่งสมาธิเอาไหมนั่งสมาธิจริงๆแล้วอยากจะบอกว่านั่งสมาธิมันได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆติดมันตรงกลางเลยแล้วกันนะคะว่าจะเป็นช่วงมีประจำเดือนช่วงไหนคุณสามารถนั่งสมาธิได้มันเป็นเรื่องของใจเป็นนายกายเป็นบ่าวละไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องของรอบเดือนละว่าจะเป็นช่วงไหนฮอร์โมนจะเปลี่ยนแปลงยังไงเรานั่งสมาธิเราใช้ใจควบคุมร่างกายเพราะฉะนั้นทำได้ทุกวันนะคะนอนไม่หลับก็มาอีกแล้วแหละเพราะโปรเจสเตอโรนช่วงนี้แหละถึงdangerous zone จริงๆติดไม่ถูกแล้วเป็นช่วงขายของผู้หญิงได้อาจารย์ใช่นะคะเป็นช่วงนอนไม่หลับนะคะซึ่งอาจจะเป็น 2-3 วันก่อนจะมีประจำเดือนไปถึงวันแรกที่มีประจำเดือนนะคะวันแรกวันที่2ยังเป็นได้อยู่เหมือนกันอาจจะคอสข้ามช่วงนี้มานะคะออกกำลังกายเบาแน่นอนนะคะช่วงมีประจำเดือนอย่าหักโหมเพราะว่าร่างกายผู้หญิงเราเสียเลือดนะคะเราเสียเลือดอยู่แล้วทุกเดือนเพราะฉะนั้นผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะซีดง่ายเห็นไหมเวลาจะไปบริจาคโลหิตเนี่ยช่วงมีประจำเดือนเขาก็ไม่ให้บริจาคใช่ไหมนะคะเพราะว่าเราเสียเลือดออกไปเนี่ยมันก็ขาดสารอาหารขาดออกซิเจนขาดอะไรไปหลายๆอย่างมันถ้าอยากออกกำลังกายก็เอาให้มันเบาลงนะคะออกกำลังกายหนักนะคะออกกำลังกายหนักจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่หลังไข่ตกมาช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยทำได้หมดเลยนะคะติดไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะจริงๆแล้วหลังเมนมาก็เริ่มออกกำลังกายหนักได้ละอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมคร่าวๆนะคะอาจารย์ที่เราสามารถทำในช่วงรอบเดือนได้เนาะคราวนี้มาเรื่องของความสัมพันธ์บ้างดีกว่าค่ะอาจารย์ก็เลยอยากให้ผู้ชมเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้แคปภาพไว้เลยนะคะอาจารย์ตอนที่เราเล่นเกมกันเสร็จเพราะคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะคราวนี้ขอให้อาจารย์ช่วยเน้นนิดนึงค่ะว่าความสัมพันธ์เนี่ยช่วงรอบเดือนต่างๆเนี่ยอะไรที่ควรทำไม่ควรทำบ้างค่ะโอเคสำหรับคนที่อยากจะตั้งท้องนะคะก็ต้องนับวันแล้วก็มีจุดมีเซ็ตกันช่วงนี้แหละนะคะก็คือช่วงไข่ตกช่วงกลางเดือนนะคะคราวนี้เนี่ยประจำเดือนแต่ละคนบางคนถ้าเขาตรงเป๊ะเนี่ยเราก็นับเป็นวันที่13 14 15อย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดเขาไม่ค่อยจะตรงเขาเลื่อนเนี่ยใช้วิธีวัดอุณหภูมินะคะอุณหภูมิวันที่ไข่ตกอุณหภูมิร่างกายเราจะสูงขึ้นนิดนึงให้มีไอ้ที่วัดประหลอดวัดอุณหภูมิเนี่ยไว้หัวเตียงเลยนะคะจะแม่นกว่าที่ไปใช้ยิงหูนะคะเราเอาตรงนั้นแล้วก็ตื่นนอนเช้าปุ๊บไม่ต้องลุกไปล้างหน้าแปรงฟันหยิบไอ้ประหลอดเนี่ยเข้ามาอมใต้ลิ้นนะคะ1 นาทีแล้วก็จดเอาไว้ถ้าคุณจดทุกวันเพราะเป็นกราฟเนี่ยมันจะกระตุกขึ้นมานิดหนึ่งวันนั้นคือวันที่ไข่ตกนะคะก็พยายาม
ชักชวนคุณสามีนะคะยั่วยวนเล็กน้อยนะคะถ้าอยากจะมีลูกก็มันจะเป็นช่วงนี้แหละนะคะแต่ถ้าบอกมีเซ็กแล้วไม่อยากท้องเลยชัวร์เปิกเลยคือตอนมีประจำเดือนนะคะแปลว่ามีช่วงนี้ไม่ท้องแน่นอนนะคะเพราะว่าผนังมดลูกมันลอกอ่ะผนังมดลูกมันไม่มีทางหนาพอมันก็จะไม่ท้องแน่นอนนะคะบางคนบอกอ้าวนับวันได้ไหมนับวันมีการคลาดเคลื่อนที่บอกว่าหน้า7หลัง7หน้า7หลัง7เนี่ยมีความคลาดเคลื่อนได้นะคะเนื่องจากว่าบางคนเนี่ยไข่เดือนนี้ฉันประจำเดือนมาช้าแต่ที่จะ28วันสมมติกลายเป็น35วันเลทเป็น1อาทิตย์เนี่ยต้องเข้าใจว่านับจากวันที่มีประจำเดือนมาถึงวันไข่ตก always 14 วัน14 วันเพราะฉะนั้นถ้าเดือนนี้คุณมีรอบเดือนคุณมาในวันที่35นับจากรอบเดือนที่แล้วแสดงว่าประจำเดือนคุณมาไข่ตกตั้งแต่วันที่21เพราะนั้น21ถ้านับจากปกติมันคือ7วันแล้วซึ่งเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นนับวันเนี่ยคลาดเคลื่อนได้นะคะถ้าจะเอาชัวร์ไม่อยากมีเซ็กแน่นี่ตามนี้เลยถ้าไม่ใช้ยาคุมนะก็ต้องอันนี้แหละนะคะหรือไม่ก็จดประหลอดที่อย่างที่อาจารย์บอกจดประหลอดก็จะรู้ว่าเฮ้ยถ้าประหลอดมันขึ้นไปแล้วพอประหลอดมันลงมาช่วงนั้นก็จะปลอดภัยได้นะคะห้ามทะเลาะตอนนี้นะคะคุณผู้ชายขาก่อนมีคุณผู้หญิงจะมีประจำเดือน 2-3 วันกรุณาเอาอกเอาใจอย่างดีห้ามทะเลาะกันนะคะห้ามทะเลาะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเนื่องจากว่ามูดเขาไม่ค่อยดีในช่วงก่อนจะมีประจำเดือนนะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่เก็บตัวนะคะบางช่วงนี้ก็อาจจะแบบไม่อยากทำอะไรไม่อยากออกไปเจอใครทั้งอยู่กับบ้านอาจจะรู้สึกเศร้าๆดาวนิดนึงเศร้าหน่อยนึงแล้วถ้าเกิดมีเรื่องนิดนึงขึ้นมาปุ๊บฉันก็วีนแตกเลยฉันก็ทะเลาะกันไปเลยนะคะส่วนช่วงออกไปเจอผู้คนก็ช่วงนี้แหละนะคะจริงๆช่วงที่เราสวยใช่ไหมจ๊ะช่วงที่เราสวยเราก็อยากออกไปเจอผู้คนแต่จริงมันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์โลกขอใช้คำนี้นะคะช่วงไข่ตกเนี่ยจะมีฟีโรโมนหรือว่ามีกลิ่นพิเศษออกมาเรียกความสนใจจากเพศตรงข้ามนะคะเพราะเป็นสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่จะต้องคงสายพันธุ์เอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาอยากจะออกไปนู่นนี่นั่นนะคะไปเจอผู้คนค่ะหรือว่าล่าเหยื่อไปจานล่าเหยื่อสืบสายพันธุ์ค่ะไม่ให้อะไรนะไม่ให้หมดเผ่าพันธุ์เป็นรุ่นสืบสายพันธุ์ค่ะคราวนี้ขอถามเพิ่มนิดนึงค่ะอาจารย์ไม่คิดว่าผู้ชมส่วนใหญ่ค่ะที่ดูชาร์ตนี้อยู่ค่ะน่าจะอยากไม่ท้องมากกว่าท้องค่ะอาจารย์คราวนี้ถ้าอยากจะไม่ท้องช่วงมีเพศสัมพันธ์เนี่ยค่ะอาจารย์อันนี้อาจารย์แนะนำยังไงบ้างคะก็จริงๆอันนี้เราไม่ท้องแน่คือช่วงที่มีประจำเดือนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเชื่อว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากจะมีเพศสัมพันธ์ช่วงนี้หรอกนะคะมันอิเหลอะเขอะขะอะไรก็ไม่รู้ก็เอาเป็นวันที่มันน้อยๆนะคะหรือเป็นวัน2วันแรกหลังจากที่หมดประจำเดือนตอนนั้นโอกาสไข่ตกเนี่ยก็ยังยากนะคะจริงๆแล้วมันลากมาได้ถึงตรงนี้แต่ว่าถามว่าตรงเนี้ย 100% ไหมไม่ท้องแน่ไม่แน่เกิดรอบเดือนนี้เธอเป็น21วัน7วันเธอก็ไข่ตกแล้วนึกออกไหมเพราะว่าช่วงวันที่ย้ำนะคะช่วงวันที่มีประจำเดือนนับถอยหลังไป14วันจะเป็นวันที่ไข่ตกนะคะเพราะนั้นถ้ารอบเดือน21วันคุณมีเพศสัมพันธ์วันที่7อาจจะเป็นวันที่ไข่ตกพอดีนะคะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าประจำเดือนหมดแล้วหรือน้อยๆหรือหมดไปวันแรกวันที่2ค่อนข้างเซฟบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะเกี่ยวกับเรื่องรอบเดือนของเรากับอาการต่างๆนะคะแล้วก็คำถามแรกที่อยากถามก็คือผู้หญิงบางคนนะคะชอบท้องเสียก่อนมีประจำเดือนนะคะอาจารย์หรือแม้กระทั่งท้องผูกอันนี้อาจารย์ว่ายังไงบ้างคะส่วนใหญ่จะเจอท้องผูกนะคะเพราะว่าโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันกลับบ้านมันเหลือเป็นแอสโตรเจนอย่างเดียวแล้วโปรเจสเตอโรนก็มีผลต่อการขยับตัวของลำไส้นะคะพอเขาน้อยปุ๊บเนี่ยก่อนจะมีประจำเดือนเนี่ยเขาจะน้อยมากเพราะฉะนั้นมันก็ไปกระตุ้นให้ไม่มีการขยับของลำไส้ก็เกิดเป็นอาการท้องผูกพอประจำเดือนมาเนี่ยจริงๆแล้วเลือดอะไรมันจะมาเลี้ยงช่วงช่องท้องน้อยเราเยอะก็อาจจะไปเลี้ยงตรงส่วนของทวารหนักหรือว่าลำไส้ใหญ่ไปกระตุ้นให้มีการท้องเสียได้บวกกับฮอร์โมนก็ค่อยๆเริ่มกลับมานะคะส่วนใหญ่เราจะเจอเนี่ยท้องผูกก่อนมีประจำเดือนแล้วพอมีประจำเดือนโดยเฉพาะวันแรกก็มักจะมีอาการท้องเสียซึ่งก็ไม่ใช่ท้องเสียเพราะติดเชื้อไม่ต้องไปกินยาอะไรทั้งสิ้นเป็นเรื่องของการปรับสมดุลของฮอร์โมนเท่านั้นเองค่ะนั้นถ้าเราแก้คือว่าควรจะแก้ที่ฮอร์โมนถูกไหมคะอาจารย์เราก็ถ้าอาการมันรุนแรงมากเราก็แก้ที่ฮอร์โมนใช่นะคะ
คราวนี้นอกจากการท้องผูกหรือท้องเสียค่ะอาจารย์โดยส่วนมากผู้หญิงเราประมาณ 80% นะคะชอบมีอาการปวดท้องหรือปวดหลังคราวนี้ก็เลยมีผู้หญิงถามว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยเราสามารถกินยาแก้ปวดเตรียมก่อนได้เลยไหมแล้วถ้ากินนานๆมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าคะก็กินได้นะพูดจริงๆแต่ว่าไม่ใช่ว่ากินดักล่วงหน้า 2-3 วันนะคือพอประจำเดือนมาวันแรกปุ๊บเรารู้แล้วมาวันแรกเนี่ยมันก็จะเริ่มปวดนะคะพอมีปวดหน่วงๆนิดนึงอาจจะกินยาดักเอาไว้ก็ไม่ได้เสียหายนะคะแล้วมันก็พออายุเราเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็จะปวดน้อยลงนะคะจะปวดหัวอะไรก็ตามเนี่ยร่างกายมันจะค่อยๆปรับตัวได้นะคะนี่ก็เป็นข้อดีของสาววัยทองไม่ต้องมีอาการปวดอะไรเหล่านี้อีกแล้วก็ไม่ต้องกินยาเยอะไม่ต้องกินยาเยอะใช่ค่ะอาจารย์คะความเชื่อที่ว่าห้ามกินน้ำเย็นเพราะจะทำให้ปวดท้องจริงไหมคะก็ไม่แน่เสมอไปนะคะแต่ว่ามีส่วนนิดหนึ่งคือตรงที่ว่าถ้าเวลาเรามีประจำเดือนหรือเวลาเราปวดเนี่ยหลอดเลือดมันมักจะหดตัวหลอดเลือดหดตัวก็คือไม่เอาอาหารไม่เอาออกซิเจนไปเลี้ยงอวัยวะนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นการใช้ดื่มน้ำเย็นนะคะหรือบอกว่าเอาน้ำแข็งประคบเนี่ยยิ่งทำให้หลอดเลือดมันหดตัวจากความเย็นเพราะฉะนั้นก็ขาดออกซิเจนมากขึ้นการขาดออกซิเจนเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ปวดนะคะมันให้ใช้เป็นกระเป๋าน้ำร้อนหรือจิบเป็นน้ำร้อนน้ำอุ่นจะดีกว่าเพราะว่าน้ำร้อนเนี่ยมันจะช่วยให้หลอดเลือดขยายหลอดเลือดขยายก็ทั้งเลือดทั้งออกซิเจนก็จะไปเลี้ยงมดลูกไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ดีขึ้นจะช่วยลดอาการปวดได้ดีกว่าค่ะแปลว่ากระเป๋าน้ำร้อนนี่สำคัญมากสำหรับเราสำคัญสำหรับคนที่มีอาการปวดท้องน้อยเยอะๆนะคะคราวนี้ไม่อยากถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของปริมาณนะคะอาจารย์การมีประจำเดือนนิดนึงค่ะอาจารย์เพราะว่าอาจารย์บอกว่าผู้หญิงเราส่วนใหญ่น่าจะมีเมนมาประมาณสัก 3-7 วันใช่ไหมคะต่อรอบเดือนแล้วก็อาจารย์บอกว่าถ้า7วันเนี่ยเหมือนจะมากไปควรจะไปพบแพทย์แล้วอะไรคือมากไปอะไรคือน้อยไปคะอาจารย์แล้วมันควรจะจัดการยังไงได้บ้างคะคือ7วันเนี่ยต้องซักประวัติดีๆว่าไอ้วันที่6วันที่7เนี่ยมันเป็นยังเป็นเลือดสดหรือว่าเป็นแค่สเตนนิ่งเป็นแค่สปอตออกมาเป็นสีน้ำตาลเก่าแล้วจะหมดแล้วเนี่ยอย่างนั้นเราก็อาจจะไม่นับว่าเป็นเลือดประจำเดือนมันเป็นของคงค้างผนังมดลูกค้างอยู่นิดนึงนะคะส่วนใหญ่ธรรมชาติเนี่ยน่าจะ 3-5 วันส่วนคนที่มีเยอะเนี่ยทะลักทลายนะคะบางทีออกมาเป็นริ่มเลือดนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นริ่มก็ช่วงวันที่1วันที่2แต่ถ้าบอกวันที่4วันที่5ชั้นยังออกมาเป็นริ่มเลือดอันนี้อะไรบางอย่างผิดปกติแล้วนะคะที่เราเจอบ่อยก็คือพวกเนื้องอกที่เรียกว่าไมโอมาเป็นเนื้องอกของกล้ามเนื้อของผนังมดลูกซึ่งไมโอมาไม่กลายเป็นมะเร็งนะคะแต่ว่ามันอาจจะเกิดจากการที่เรากินน้ำตาลเยอะมีอินฟลามเมชันนะคะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นการอักเสบของกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้เขาซ่อมแซมผิดปกติกลายเป็นก้อนเนื้องอกคราวนี้เราลองนึกนะผนังมดลูกมันเป็นลูกกลมๆมีก้อนเนื้อไมโอมานะคะถ้าก้อนเล็กๆเซน2 เซนไม่เป็นไรบางคนก้อน5 เซนนี่คือลูกเกือบลูกเทนนิสนะเกือบลูกเทนนิสเลยเนี่ยนะคะมันจะไปขวางพอผนังมดลูกเขาลอกเนี่ยที่เขาเลือดประจำเดือนเราหยุดเพราะว่ามดลูกมันหดตัวก็ทำให้หลอดเลือดที่ผนังมดลูกมันก็หดตัวเป็นการห้ามเลือดตามธรรมชาติแต่ถ้ามันมีก้อนไมโอมาคาอยู่ผนังมดลูกเนี่ยมันหดตัวไม่ได้เต็มที่เลือดมันก็เลยไม่ยอมหยุดนะคะพวกนี้ที่อันตรายก็คือเลือดออกจนซีดนะคะหน้ามืดเป็นลมกันได้เลยนะคะแต่ถ้าแล้วอีกอันนึงก็คือทำให้ท้องยากเพราะว่ามดลูกมันเนื้องอกมันไปขวางทำให้ไปเบียดทำให้การฝังตัวของตัวอ่อนมันน้อยลงนะคะโอกาสที่จะท้องก็จะยากนะคะมันก็ถ้ามาแล้วเป็นริ่มเลือดแค่วันแรกวันที่2อาจจะไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นริ่มเลือดหลายๆวันออกมาเยอะมากบางทีต้องถามจำนวนผ้าอนามัยที่คนไข้ใช้นะคะว่าวันหนึ่งใช้ผ้าอนามัยเท่าไหร่ถ้าวันที่5วันที่6คุณยังเจียมผ้าอนามัยกันเกือบจะทุก2ชั่วโมงเนี่ยมันก็คือผิดปกติแล้วล่ะค่ะอันนี้ก็คือควรไปพบหมอสูนิดนึงควรจะพบหมอสูนิดนึงค่ะคราวนี้นอกจากเยอะแล้วค่ะอาจารย์อะไรที่เรียกว่าน้อยเพราะว่าอย่างเอมี่ก็มีคนไข้บางคนค่ะอาจารย์บอกว่าฉันมาแค่วัน2วันเองนะหรือบางคนบอกว่ามาวันเดือนเว้นเดือนเลยค่ะแบบมาเดือนเว้นเดือนเลยค่ะอาจารย์อันนั้นก็น้อยไปจริงนะคะบางทีบางคนมาทุกเดือนนะคะแต่ว่ามาวัน2วันไม่เกิน3วันแล้วเลือดออกมาเนี่ยน้อยมากนะคะหรือบางคนเนี่ยมาบ้างไม่มาบ้างนะคะอันนี้ก็มีทั้งการแปรปรวนของฮอร์โมนแต่ที่สำคัญก็คือไลฟ์สไตล์ส่วนใหญ่เราจะเจอปัญหาเนี่ยในคนที่ผอมนะคะอดอาหารลดความอ้วน IF กัน 18-20 ชั่วโมงเนี่ยคือคุณไม่กินเนี่ยเลือดคุณมันก็ไม่แข็งแรงนะคะร่างกายจริงๆก็จะไม่แข็งแรงนะคะคือเรียกว่าขาดสารอาหารกันก็ว่าได้นะคะแล้วก็มันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยจะมีเลือดประจำเดือนฮอร์โมนก็ผิดปกติเพราะย้ำว่าฮอร์โมนเราต้องมาจากคอเลสเตอรอลนะคะซึ่งถึงแม้จะมาจากอาหารคอเลสเตอรอลมาจากอาหารแค่ 20% แต่โปรตีนอะไรอีกท่านหนึ่งคือพวกที่ทานวีแกนพวกทาน
วีแกนก็จะขาดธาตุเหล็กนะคะนี่ก็เป็นกลไกธรรมชาติคุณทานวีแกนคุณไม่ได้ธาตุเหล็กคุณได้ธาตุเหล็กจากสปินิชเนี่ยคุณต้องกินแบบวันละ3 กระป๋องแบบป๊อปอายอ่ะนะแม้เรากินเป็นใบๆเนี่ยมันไม่พอธาตุเหล็กมันไม่พอคุณไม่ทานเนื้อไม่ทานไข่แดงเนี่ยไม่มีธาตุเหล็กร่างกายไม่อยากเสียเลือดเพราะเขาไม่อยากให้ตัวเองซีดเขาก็จะบังคับว่าไม่ต้องมีเลือดประจำเดือนเยอะก็ได้นะคะน้อยหน่อยไม่งั้นเสียเลือดเยอะขาดธาตุเหล็กเยอะร่างกายก็จะยิ่งอ่อนแอค่ะก็แปลว่าถ้าประจำเดือนน้อยไปก็ควรจะดูนิดนึงเหมือนกันว่ามีปัญหาพาร์ทไหนถูกไหมคะนะคะมีปัญหาพาร์ทไหนขาดสารอาหารอะไรหรือว่าน้ำหนักunderweight ไปนะคะคือเอาไว้ให้พวกนางแบบเขาเป็น underweight ไปคนธรรมดาไม่ต้อง underweight นะคะคราวนี้ไม่อยากถามอาจารย์นิดนึงค่ะเอมี่เห็นว่ามันมีงานวิจัยบอกว่าผู้หญิงเราค่ะมีแนวโน้มว่า 80% มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าฮอร์โมนแปรปรวนอันนี้มันจริงมากน้อยแค่ไหนแล้วเราจะดูแลตัวเองได้ยังไงบ้างคะจริงค่ะแล้วในปัจจุบันผู้ชายก็เป็นโรคซึมเศร้าเพิ่มขึ้นเพราะย้ำว่าโปรเจสเตอโรนเป็นตัวที่ไปสร้างคอร์ติซอลต่อสู้กับความเครียดไม่มีโปรเจสเตอโรนนะคะหรือโปรเจสเตอโรนด้อยไปหน่อยนึงเนี่ยเราก็ต่อสู้กับความเครียดไม่ได้ก็ทำให้เกิดภาวะจิตตกซึมเศร้าได้นะคะโปรเจสเตอโรนยังย้ำว่าเป็นแฮปปี้ฮอร์โมนออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทให้เรามีความสุขให้เรามีชีวิตชีวานะคะเพราะฉะนั้นทำไมโปรเจสเตอโรนมันน้อยเพราะสิ่งแวดล้อมในโลกมนุษย์ในปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแอสโตรเจนโดมิแนนซ์เราได้รับแอสโตรเจนจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะยาฆ่าแมลงยาฆ่าวัชพืชขวดน้ำพลาสติกมีสารที่เรียกว่าไดออกซิน DEHA สารเหล่านี้เป็นซีโนแอสโตรเจนคือแอสโตรเจนตัวร้ายไม่ใช่แอสโตรเจนธรรมชาติของมนุษย์นะคะเพราะนั้นเราหายใจ PM 2.5 เข้าไปแล้วก็ยังได้ซีโนแอสโตรเจนเข้าไปก็กลายเป็นเราอยู่ในสังคมในโลกมนุษย์ในปัจจุบันเนี่ยที่เป็นแอสโตรเจนโดมิแนนซ์โปรเจสเตอโรนด้อยแล้วเลยทำให้เราเกิดปัญหาว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายขาดแฮปปี้ฮอร์โมนได้ง่ายนะคะแล้วอันนี้เราพอจะแก้ไขยังไงได้บ้างคะอาจารย์ก็แก้ไขได้ค่ะบางทีเราก็ต้องมาตรวจเจาะเลือดกันดูนิดนึงนะคะมันมีอาหารเสริมมีกรดอะมิโนโปรตีนบางตัวที่ช่วยเสริมแฮปปี้ฮอร์โมนหรือตัวซีโรโทนินได้หรือแม้กระทั่งเมลาโทนินนะคะที่ช่วยในเรื่องของการนอนก็ช่วยให้เรารู้สึกแฮปปี้ขึ้นมาได้มี 5-HTP มีกาบาอันนี้คงต้องมาคอนซัลท์กับหมอนะคะคราวนี้เห็นอาจารย์พูดให้มิฟังเมื่อกี้ค่ะว่าอาจารย์มีเคสที่น่าสนใจนิดนึงของคุณผู้หญิงว่าที่เขามีปัญหาประจำเดือนนี่ยังไงบ้างนะคะอาจารย์ก็มีหลายเคสนะคะเคสเมื่อไม่นานเนี่ยเป็นน้องอายุแค่20กว่าแต่เพิ่มเป็นนักกีฬานะคะเป็นนักกีฬาทีมชาติด้วยนะคะก็ไม่มีประจำเดือนมาเลยนะคะคือตั้งแต่เข้าทีมชาติเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยปีนึงประจำเดือนมาหน2หนนะคะก็คุณพ่อคุณแม่เมื่อ10ปีที่แล้วยังไม่รู้จักศาสตร์ anti aging ก็พาไปหาอาจารย์สูตินารีแพทย์ก็ได้รับประทานยาคุมมาแต่พอกินยาคุมเข้าไปปุ๊บก็มีปัญหาน้ำหนักขึ้นนะคะมีปัญหาหลากหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งถูกจับโดปได้เวลาแข่งขันเขาต้องตรวจเลือดนะคะถูกจับโดปได้เขาก็เลยต้องหยุดกินพอไม่กินปุ๊บเนี่ยนะคะอะไรแล้วก็ไม่มีประจำเดือนนะคะซึ่งพอค่อยพามาหาหมอเนี่ยคนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่คอเลสเตอรอลขึ้นไปถึง500โอ้สูงมากนะคะคือถ้าดูตามไดอะแกรมที่เมื่อกี้ให้ดูขออนุญาตนิดนึงนะคะว่าเวลาเครียดเยอะเราต้องมีคอร์ติซอลนะคะพอเราจะสร้างคอร์ติซอลเยอะจะไปกระตุ้นให้คอเลสเตอรอลขึ้นคอเลสเตอรอลขึ้นไป500นะคะเขาก็ต้องกินยาแต่เราก็จะพยายามให้ยาน้อยที่สุดนะคะแล้วก็มันจะขโมยบอกฉันจะเอาคอร์ติซอลใช่ไหมเธอไม่ต้องมีโปรเจสเตอโรนก็ได้ก็ดึงโปรเจสเตอโรนลงมาดึงโปรเจสเตอโรนอย่างเดียวยังไม่พอไปออกคำสั่งว่าตรงนี้ตัดขานี้ไม่ต้องไปเป็น DHEA ไม่มี DHEA ก็ไม่ต้องลงมาเป็นฮอร์โมนเพศชายไม่ต้องลงมาเป็นแอสโตรเจนนะคะก็คือไม่มีทั้งแอสโตรเจนไม่มีทั้งโปรเจสเตอโรนไม่มีทั้ง DHEA เพราะว่าเครียดก็ไม่มีประจำเดือนนะคะเคสเนี่ยเป็นเคสหนึ่งที่หมอรักษาดูแลเขาโดยที่ไม่ได้ใช้ยาคุมกำเนิดนะคะแล้วก็ไม่ได้ให้ฮอร์โมนอะไรที่จะถูกเขาจับโดปนะคะให้ตัวนี้ให้ DHEA แล้วก็ให้โปรเจสเตอโรนกับแอสโตรเจนไม่ได้ให้นะคะเพราะกลัวถูกจับโดปแต่ให้ DHEA และให้เพรกนิโนโลนปรากฏว่าไม่กี่เดือนคอเลสเตอรอลลงมาเหลือ300นะคะแล้วก็ประจำเดือนมาเป็นหนแรกน้องเขาโทรมาด้วยความดีใจมากเลยว่ามาแล้วหมอเมนมาแล้วให้เห็นว่ามันเป็นจากความเครียดคุณไปให้ยาคุมเขามีเมนตอบโจทย์
แก้ปลายเหตุใช่แต่ถามว่าความเครียดคุณไม่แก้ แล้วคอเลสเตอรอลก็ยังสูงเหมือนเดิมก็ยังสูงเหมือนเดิมใช่พอเราให้แค่เพรนิโลน DHEA เข้าไปเนี่ยนะคะคอร์ติซอลเขาก็ดีขึ้นเพราะเพรนิโลนมันไหลลงมาเป็นคอร์ติซอล DHEA มันก็ไหลลงไปเป็นแอสโตรเจนนะคะเพรนิโลนก็ไปเป็นโปรเจสเตอโรนเขาก็กลับมามีประจำเดือนตามธรรมชาติอารมณ์ดีแม้งั้นก็ต้องเครียดกันไปเรื่อยๆนะคะส่วนเรื่องจิตตกซึมเศร้าก็จะมีเคสนะคะผู้หญิงวัยใกล้วัยทองนะคะเขาเรียก perimenopause คำว่าวัยทองแท้เนี่ยแปลว่าไม่มีประจำเดือนมาเลย1 ปีเต็มแต่ perimenopause เนี่ยเลือดจะมาลมจะไปมา2 เดือนหายไป3 เดือนแล้วก็ดันมาติดกัน2 อาทิตย์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยพวกนี้ก็จะเริ่มมีอาการนะคะคนไข้ท่านเนี้ยมาถึงปุ๊บเนี่ย1 ชั่วโมงแรกที่เจอหน้ากันรับปรึกษาเธอนั่งร้องไห้เกือบทั้งชั่วโมงคือหมอซักประวัติอะไรไม่ได้เลยเธอก็มานั่งร้องไห้บอกก็กลายสภาพไปเป็นจิตแพทย์นะคะนั่งรับฟังไปนะคะปลอบโยนกันไปแล้วเราก็สั่งจ่ายฮอร์โมนเลยทันทีนะคะโดยเฉพาะตัวโปรเจสเตอโรนต้องให้ไฮโดสนิดหนึ่งมาคอนซัลท์ครั้งที่2 1 เดือนผ่านไปยังร้องไห้อยู่แต่เหลือสัก20 นาทีพอพูดจากันรู้เรื่องเพราะคนที่3เนี่ยเหมือนคนละคนนะคะต้องบอกว่าพอผู้หญิงที่ไม่มีฮอร์โมนหรือโปรเจสเตอโรนต่ำมากๆเนี่ยนะคะเขาจะอยู่ในโลกแห่งความมืดมนนะคะเราไม่ได้บอกชื่อคนไข้นะแต่เราอธิบายได้นะคือมาหนแรกเนี่ยหน้าตาไม่แต่งผมเผ้าไม่หวีนะคะเสื้อผ้าเหมือนหยิบอะไรมาฉันก็ใส่คือไม่สนใจจะดูแลตัวเองพอหนที่3หนที่4สัก 2-3 เดือนหลังจากที่เราให้คำแนะนำเขาให้ฮอร์โมน replacement therapy ให้อาหารเสริมที่ดีเขาเนี่ยเธอถ่ายรูปมาให้ดูแต่งผมสวยแต่งหน้าแต่งตาใส่ชุดราตรีไปออกงานกับคุณสามีได้หมอบอกว่าฮอร์โมนเนี่ยเปลี่ยนชีวิตคนแล้วไม่คนละคนเลยนะเป็นคนละคนแล้วไม่ใช่เปลี่ยนชีวิตคนคนเดียวเปลี่ยนชีวิตเขาทั้งครอบครัวค่ะฉันฮอร์โมนเลยสำคัญมากเป็นกุญแจสำคัญของร่างกายอาจารย์คะไม่อยากถามอาจารย์นิดนึงค่ะเพราะว่าหลายคนมักพูดว่าเอ๊ะถ้ามีสิวก็ไปกินยาคุมสิปวดท้องเมนก็ไปกินยาคุมสิจะได้หายอาจารย์มีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะโดยส่วนตัวไม่เห็นด้วยนะคะยาคุมกำเนิดก็ควรจะใช้ในการคุมกำเนิดเท่านั้นนะคะจริงๆเหตุการณ์ที่บอกว่าเอายาคุมมาใช้รักษาสิวเนี่ยน่าจะเกิดมาเมื่อสักเกือบ30 ปีที่แล้วตอนนั้นหมอยังทำเรื่องของผิวหนังอยู่ดูแลสิวฝ้ากระอยู่เนี่ยแล้วก็ไม่ชอบใจเลยมีโฆษณาเสร็จปุ๊บนักเรียนนักศึกษาอะไรทั้งหลายๆก็ไปซื้อยาคุมมากินสิ่งที่ตามมาคือฝ้าสิวน่ะรักษาด้วยยาทาไม่กี่ร้อยบาทก็หายได้แต่ฝ้าน่ะเป็นแล้วเป็นเลยเป็นไปเลยตลอดชีวิตนะคะช่วงนั้นเนี่ยพูดแรงๆเลยว่าบริษัทขายยาคุมที่มาโฆษณาว่ายาคุมรักษาสิวเนี่ยคุณกำลังทำบาปอย่างมากเพราะรักษาฝ้ายากกว่านะคุณหมอเอมี่ก็รู้ไม่มีใครหายนะคะคราวนี้ทำไมบางคนเป็นบางคนไม่เป็นมันก็อยู่ที่พันธุกรรมของเขาคนสีผิวเข้มนิดนึงก็มีแนวโน้มจะเป็นฝ้าง่ายกว่าคนขาวคนที่คุณแม่เป็นฝ้าได้ก็ลูกสาวก็มีโอกาสเป็นฝ้าได้คุณไม่ได้ให้คำแนะนำเขาเลยว่าใครควรจะกินยาคุมเพื่อที่จะรักษาสิวนะคะนั้นไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะสำหรับการกินยาคุมเพื่อการแก้ปวดท้องก็ไม่ใช่แก้ที่ต้นเหตุนะคะการปวดท้องในผู้หญิงเวลาจะมีประจำเดือนหรือว่าปวดศีรษะอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของการไม่สมดุลของฮอร์โมนอันดับหนึ่งซึ่งแทนที่จะใช้ยาคุมเพราะยาคุมเป็นยาเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ออกมาเป็นยานะคะภาษาแพทย์เขาเรียกอันหนึ่งว่า allopathic drugs หมายถึงสารเคมีที่ไม่เคยมีในโลกมนุษย์ถ้ามีปัญหาจริงเราสามารถใช้ยาฮอร์โมนที่เป็นธรรมชาตินะคะซึ่งมีทั้งbio identical ฮอร์โมนมีทั้งฮอร์โมนทุกชนิดเลยเป็น bio identical คือโครงสร้างหน้าตาทุกอย่างเหมือนกับที่ธรรมชาติร่างกายเราคุ้นเคยสร้างขึ้นมาใช้ตัวนี้เป็นตัวปรับสมดุลฮอร์โมนได้แต่ที่สำคัญอาการปวดประจำเดือนอาการ PMS ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเกิดจากภาวะที่มีการอักเสบถามว่าการอักเสบในร่างกายเราเกิดจากอะไรเกิดได้จากสำคัญที่สุดเลยนะคะน้ำตาลนะคะอาหารน้ำตาลคือยาพิษน้ำตาลนี่รวมไปถึงผลิตภัณฑ์นมเป็นน้ำตาลแลคโตสซึ่งคนเอเชียเราส่วนใหญ่ก็ไม่มีน้ำย่อยยิ่งทำให้เกิดวงจรอุบาทเลยเกิดเป็น yeast overgrowth เกิดเป็นอนุมูลอิสระอะไรเยอะแยะน้ำตาลอันดับ1นะคะอันดับ2ก็คือเรื่องของ free radical หรืออนุมูลอิสระหรือ pollution ที่เราหายใจเข้าไปยาฆ่าแมลงยาฆ่าวัชพืช PM ต่างๆเอาเข้าไปมันก็ทำให้เกิด inflammation หรือเกิดการอักเสบมันก็อยู่ที่ว่ามันไปอยู่ในอวัยวะไหนในผู้หญิงเนี่ยอวัยวะตรงนั้นเนี่ยอวัยวะเรื่องของมดลูกนะคะโดยเฉพาะช่วงใกล้จะมีประจำเดือนมันเป็นช่วงที่เลือดมาเลี้ยงเยอะมากเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะไปทำร้ายอวัยวะสืบพันธุ์เราได้มาก
ขึ้นกว่าปกตินะคะก็ทำให้เกิดอาการปวดท้องปวดอะไรได้มากขึ้นนะคะยังมีอีกหลายปัจจัยแต่ต้องไม่ลืมเรื่องของสารเคมีเป็นพิษเรื่องของโลหะหนักแล้วที่สำคัญคือเรื่องของน้ำตาลนะคะจริงๆมีงานวิจัยนะคะให้คนที่ปวดประจำเดือนอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยช่วงลองดูสัก3 เดือนนะคะหมอเรียก Detox Diet งดน้ำตาลงดผลิตภัณฑ์นมเนยชีสผลิตภัณฑ์นมจากสัตว์ทุกชนิดนะคะงดผงฟูซึ่งมีเบกกิ้งยีสต์นะคะในเบเกอรี่คืองดเบเกอรี่งดแอลกอฮอล์นะคะงดคาเฟอีนด้วยเพราะคาเฟอีนก็เป็นสติมูแลนต์ก็อาจจะกระตุ้นให้ปวดได้มากขึ้นสุดท้ายงดยากมากเลยคือ processed food processed food แปลว่าอาหารอะไรก็ตามที่มองแล้วฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรในธรรมชาติไข่เจียวมองก็ไม่รู้ไม่มีใครบอกจะรู้ไหมว่าไข่เจียวคือไข่ไม่รู้มันไม่เหมือนไข่ต้มนะคะแล้วเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่บอกก็ไม่รู้ว่ามันทำจากอะไรยิ่งขนมปังเนี่ย process มาหมดเลยนะคะของปิ้งของย่างของทอดก็ถือว่าเป็น process อาหารผ่านไมโครเวฟถือว่าเป็น process ไมโครเวฟไม่ใช่ heat ไม่ใช่ความร้อนไมโครเวฟเป็นรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าเขย่าโมเลกุลจนเกิดความร้อนแต่การเขย่าโมเลกุลของนั้นด้วยความถี่เท่ากับ 2.65 กิกะเฮิรตซ์นะคะเหมือนแต่ทางโทรศัพท์มือถือเรา 3G อ่ะนะคะต่อวินาทีอ่ะแล้วอุ่นอาหารกัน2กิกะเฮิรตซ์นี่มันคือ 2,000 ล้าน 2 บิลเลียนนะคะแล้วถ้ามันสั่นอยู่1นาทีเนี่ยมันก็เป็นหมื่นเป็นแสนครั้งการสั่นสะเทือนตรงนี้ทำให้โมเลกุลมันแตกโมเลกุลไม่ใช่ธรรมชาติเกิดสารก่อมะเร็งได้เกิดสารอนุมูลอิสระเยอะมากเพราะฉะนั้นใครที่กินอาหารผ่านตู้อบไมโครเวฟอยู่เรื่อยๆแม้จะอุ่นแค่1นาทีคุณก็กำลังทำร้ายตัวเองกำลังทำร้ายตัวเองกระตุ้นให้เกิด inflammation หรือเกิดการอักเสบได้ทั่วตัวมันเราควรจะต้องแก้ที่ต้นเหตุดูไลฟ์สไตล์คนไข้ก่อนนะคะแล้วถึงจะใช้ยาแก้ปวดก็ใช้แค่เมื่อมีความจำเป็นจริงๆแต่ถ้าเราปรับไลฟ์สไตล์ได้เราจะไม่ปวดประจำเดือนเราจะไม่ต้องมีปวดหัวไมเกรนเบรนฟอกที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าพอคนไข้เขางดสิ่งเหล่านั้นไปก็คือว่าการปวดก็คือลดไปเลยชัดเจนลดไปเลยชัดเจนนะคะคืออาจจะยังมีการปวดบ้างตามธรรมชาติเพราะว่ามดลูกมันก็ต้องบีบตัวนะคะเพื่อที่จะทำให้เลือดมันหยุดเร็วที่สุดนะคะมันก็ต้องบีบตัวมันก็ต้องปวดบ้างแต่มันไม่ปวดถึงขนาดต้องนอนโอดครวญหรือว่าขนาดจะต้องกินยาค่ะนะคะก็แปลว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยมีอาการปวดท้องปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องแก้ที่ต้นเหตุก่อนอย่างที่อาจารย์ว่านะคะแล้วก็พอดีไม่ไปอ่านงานวิจัยค่ะอาจารย์เขาบอกว่าแต่ว่าผลประโยชน์ของยาคุมก็มีนะพอการที่คุณกินยาคุมเนี่ยจะสามารถช่วยลดนะคะความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งรังไข่ได้ประมาณ 50% อาจารย์มีความคิดเห็นตรงนี้ว่ายังไไงบ้างคะถ้าถามหมอนะความคิดเห็นนะคะอันนี้เป็นงานวิจัยที่ทำโดยบริษัทขายยาค่ะนะคะมันเป็นไปไม่ได้พูดจริงเป็นไปไม่ได้แล้วงานวิจัยทุกงานวิจัยจะบอกเลยว่าคนที่ใช้ยาคุมกำเนิดที่เป็นยาสารเคมีสังเคราะห์กระตุ้นให้มีความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเต้านมนะคะหรือคุณจะเลือกเอาว่าคุณลดความเสี่ยงมะเร็งรังไข่แต่คุณจะเอามะเร็งเต้านมไหมล่ะนะคะแต่จริงหมอไม่เชื่อเลยว่าเขาจะลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งรังไข่ได้ไม่เชื่อเลยเพราะว่ามันคือสารเคมีสังเคราะห์ที่ไม่มีในโลกมนุษย์มันไม่ใช่สารธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าบอกว่าใช้ bioidentical hormone ลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งได้ไหมอันนี้คอนเฟิร์มงานวิจัยทำมา 20-30 ปีเก็บตัวเลขผู้หญิงคนที่จะใช้ฮอร์โมนเยอะคือผู้หญิงวัยทองในฝรั่งเศสเก็บตัวเลขผู้หญิงวัยทองถึง 170,000 คนพบว่ากลุ่มที่ไม่ใช้ฮอร์โมนเลยกลุ่มที่ใช้ยาคุมเนี่ยนะคะฮอร์โมนสังเคราะห์เนี่ยเพิ่มความเสี่ยงการเป็นมะเร็งเต้านม 3-5 เท่านะคะแล้วว่ากลุ่มที่ใช้ bioidentical hormone ความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเต้านมลดลงตั้งแต่ 10% ถึง 33% เทียบกับคนที่ไม่ใช้ฮอร์โมนเลยนะคะมันถ้าเราจะรักษาความผิดปกติของฮอร์โมนใช้ฮอร์โมนที่เป็น bioidentical เท่านั้นค่ะก็คือฮอร์โมนที่เหมือนร่างกายเราสร้างเองโดยธรรมชาติค่ะคราวนี้อยากให้อาจารย์ช่วยบอกทริคนิดนึงค่ะว่าถ้าผู้หญิงเราเนี่ยยังจำเป็นต้องคุมกำเนิดแล้วอาจารย์ไม่แนะนำบอกว่ายาคุมเลยเนี่ยอาจารย์แนะนำวิธีไหนได้บ้างคะคือยาคุมกำเนิดถ้าใช้เพื่อคุมกำเนิดก็โอเคนะคะก็โอเคแต่ไม่งั้นเราก็ใช้วิธีคุมกำเนิดด้วยฝ่ายชายทำงานบ้างสิคะแล้วทำอะไรก็จะให้ผู้หญิงทำอย่างเดียวเลยเหรอคะคุณผู้ชายลด pleasure ในการมีเพศสัมพันธ์สักนิดนึงแล้วก็ใส่ถุงยางเข้าไปสินะคะซึ่งจริงๆแล้วถุงยางดีกว่ายาคุมดีกว่าผู้หญิงใส่ห่วงนะคะเพราะอะไรมันไม่ใช่ป้องกันการท้องเท่านั้นมันป้องกันการติดโรคนะคะฉะนั้นจริงๆแล้วควรจะต้องให้เป็นหน้าที่ของคุณผู้ชายนะคะแต่ถ้าคุณผู้ชายเขาไม่ยอมจริงๆเราต้องดูแลตัวเราเองการที่จะกินยาคุมก็ใส่ห่วงนะคะห่วงมันก็จะใส่เข้าไปในมดลูกแล้วมันก็จะไป
ขวางทางที่จะไม่ให้ตัวอ่อนเกิดมันติดตัวอ่อนจริงๆเนี่ยก็ขวางไม่ให้เข้ามาฝังอยู่ที่ผนังมดลูกแต่ไม่มีอะไร 100% ไม่มีอะไร 100% แม้กระทั่งกินยาคุมก็ไม่ได้ 100% นะคะเพราะฉะนั้นก็ดีที่สุดก็ไม่มีเพศสัมพันธ์ละค่ะอันนี้คุมกำเนิดได้แน่นอนแล้วก็ดีลองมาก็คือให้คุณผู้ชายทำงานบ้างถูกต้องเพื่อทำความเข้าใจให้ง่ายนะคะอาจารย์สำหรับยาคุมเนี่ยก็คือ1จะเป็นรูปแบบกินใช่ไหมคะรูปแบบกินมันก็จะมีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนรวมนะคะหรือโปรเจสอย่างเดียวนะคะแล้วก็แต่ว่าเอมี่ว่าที่สำคัญเนี่ยถ้าคนไข้อยากจะกินควรจะไปพบแพทย์ก่อนเพราะแต่ละคนก็ใช้ไม่เหมือนกันถูกไหมคะใช่แบบที่2ก็คือแบบคุมกำเนิดแบบการใช้ห่วงแบบห่วงก็จะมีทั้งแบบมีฮอร์โมนหรือแบบว่าคอปเปอร์ทองแดงเฉยๆอันนี้ก็อาจจะไปถามแพทย์เพิ่มเติมว่าเราอยากใช้แบบไหนแต่ถ้าคอปเปอร์ก็อาจจะเซฟกว่าแบบมีฮอร์โมนก็ไม่ค่อยอยากให้ใช้เพราะมันก็เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์อยู่นั่นแหละนะคะแล้วก็แบบที่3มันจะมีแบบฝังด้วยค่ะแบบฝังก็คือคุณฝังเข้าไปเลยฮอร์โมนจะอยู่ในร่างกายคุณประมาณ 3-5 ปีก็จะค่อนข้างง่ายดีแต่ก็ยังมีผลกระทบต่อร่างกายอยู่ดีเห็นด้วยค่ะผลกระทบจริงๆแล้วแบบฝังเนี่ยหมอไม่ค่อยเห็นด้วยนะเพราะว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะออกมาตอนไหนยังไงเพราะเมื่อกี้เราให้ดูชาร์ตแล้วว่าฮอร์โมนเราในแต่ละรอบเดือนเนี่ยมันยังไม่เท่ากันเลยมันยังมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงแต่ฝังไปแล้วเขาปล่อยฮอร์โมนออกมาทุกวันเท่ากันมันก็ไม่เป็นไปตามธรรมชาตินะคะเพียงแต่อาจจะสะดวกสำหรับผู้หญิงบางคนแค่นั้นเองก็สะดวกแต่ก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแล้วก็ฮอร์โมนที่ฝังก็มักจะเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ค่ะฮอร์โมนแบบฝังคือส่วนใหญ่ก็คือฝังต้นแขนของเพศหญิงนะคะแล้วก็ต้องฝังโดยการฝังโดยที่ไปพบคุณหมอเท่านั้นนะคะไม่ใช่ทำเองใช่ค่ะอาจารย์คะโรค PCOS เป็นโรคที่ผู้หญิงอเมริกัน5ล้านคนเป็นอยู่และ 2.5 ล้านคนในนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นโรคนี้อยู่แล้วก็ปัจจุบันนี้มีดาราหลายคนมากเลยนะคะที่เป็นโรคนี้อยู่หรือเราเรียกว่า PCOS ก็เลยอยากให้อาจารย์ค่ะช่วยอธิบายนิดนึงว่า PCOS อันนี้คืออะไรนะคะปัญหามันมาจากไหนแล้วก็เราจะดูแลอะไรยังไงได้บ้างเพราะว่าบางคนก็บอกว่ามันก็อาจจะมีอาการแทรกซ้อนแล้วก็อันตรายต่อร่างกายได้ค่ะPCOS เนี่ยย่อมาจาก poly แปลว่าหลายๆอันเนาะ cystic ก็คือถุงน้ำ ovarian ก็คือ ovary รังไข่นะคะซินโดรมคำว่าซินโดรมเนี่ยเป็นกลุ่มอาการนะคะสรุปก็คือเป็นกลุ่มอาการจากการที่มีถุงน้ำหลายๆถุงนะคะอยู่ที่รังไข่นะคะซึ่งจริงๆเขาก็จะมีการวินิจฉัยว่าเขาต้องไปทำอัลตราซาวด์ถุงน้ำกี่เม็ดขนาดเท่าไหร่รวมกันเราก็ถึงจะวินิจฉัยว่าเป็น PCOS แต่พอซินโดรมเนี่ยมันแปลว่ากลุ่มอาการนะคะพอรังไข่มันมีซีสเนี่ยมันทำงานสร้างฮอร์โมนเพศหญิงไม่ได้เต็มที่เหมือนเดิมคราวนี้ก็กลายเป็นฮอร์โมนเพศชายเด่นนะคะฮอร์โมนเพศชายเด่นก็จะมาด้วยเรื่องหน้ามันสิวขึ้นหนวดขึ้นศีรษะหนังศีรษะมันผมร่วงนะคะอาจจะมีขนขึ้นตามตัวได้นะคะหรือมีหนวดมีเคราอะไรขึ้นมาถ้าเป็นเยอะๆเพราะกลายเป็นฮอร์โมนเพศชายมันเด่นเกินไปแล้วพอฮอร์โมนเพศหญิงน้อยกลุ่มนี้ PCOS ก็จะไม่ค่อยมีประจำเดือนนะคะปีนึงอาจจะมีรอบเดือนเนี่ยไม่เกิน3หรือ4หนเท่านั้นเองแล้วก็มาน้อยมากเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมีปัญหาตามมาว่าท้องไม่ได้เพราะว่าไม่มีประจำเดือนนะคะไม่มีไข่โตเพราะรังไข่มันกลายเป็นถุงน้ำกันแบบ10-20 ถุงกันอยู่ข้างในแล้วนะคะซึ่งการรักษาแผนปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยใช้ยาคุมนะคะใช้ยาคุมก็ไม่ได้ทำให้คุณเขาท้องได้ไม่ได้ทำให้คุณเขากลับมามีเลือดประจำเดือนเพราะว่ายาคุมมันใส่ฮอร์โมนเข้าไปฮอร์โมนก็เป็นไซเคิลตามธรรมชาติแต่มันไม่ใช่ฮอร์โมนธรรมชาตินะคะมันแก้ที่ปลายเหตุก็คือเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงเข้าไปก็อาจจะไปลดปัญหาเรื่องสิวเรื่องหน้ามันเรื่องขนขึ้นได้นะคะแต่ก็ไม่ได้ช่วยให้เขาท้องได้แต่จริงต้นเหตุตอนหลังๆเนี่ยช่วง10 กว่าปีหลังเนี่ยมีงานวิจัยเยอะมากที่บอกว่า PCOS เนี่ยเป็นสัญญาณของ pre-diabetic คือเบาหวานระยะเริ่มแรกก็คือมาจากน้ำตาลนะคะน้ำตาลคือยาพิษมาจากน้ำตาลมาจากไลฟ์สไตล์ดื่มน้ำอัดลมกันเยอะๆแล้วก็ทำให้เกิด inflammation เกิดเป็นการอักเสบที่รังไข่แล้วมันก็ซ่อมแซมตัวเองแล้วก็กลายเป็นซีสพอมันเป็นซีสเยอะๆปุ๊บรังไข่มันทำงานไม่ได้สร้างแอสโตรเจนไม่ได้สร้างฮอร์โมนเพศไม่ได้สร้างไข่ตกไม่ได้มันก็เลยทำให้เกิดเป็นกลุ่มอาการของ PCOS ก็คือซินโดรมที่ว่านะคะมันการรักษาในสมัยใหม่เนี่ยนะคะเขาใช้วิธี lifestyle management ให้ลดเรื่องการกินน้ำตาลนมเนยชีสผงฟูเบเกอรี่ processed food อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะใช้ยาเบาหวานนะคะถ้าคนไข้มีแนวโน้มที่น้ำตาลสะสมจะขึ้นน้ำตาลสะสมปกติเราไม่ให้เกิน 5.6 ถ้าบางคนไข้อาจจะไม่ได้เป็นเบาหวานแท้จริงที่ขึ้นไป 7-8-9 แต่ขึ้นมาเป็น 5.8 5.9 เราถือว่าเป็นระยะเบาหวานเริ่มต้นใช้ยาเบาหวานรักษาอีกอันนึงคือใช้
probiotic นะคะไอ้ที่น้ำตาลมันเข้าไปในตัวเราเยอะๆเนี่ยมันไปฆ่าจุลินทรีย์ดีที่เป็นแบคทีเรียแล้วมันไปเพิ่มจุลินทรีย์ที่ไม่ดีคือพวกเชื้อราเราไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อราเราใส่กองทัพของทหารที่ดีๆก็คือใส่โปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ที่ดีๆเข้าไปควบคุมประชากรของเชื้อราแต่เดียวกันจุลินทรีย์ที่ดีมีแนวโน้มที่จะช่วยควบคุมน้ำตาลควบคุมเบาหวานและลดอินฟลามเมชันให้เราได้นะคะซึ่งอันเนี้ยในประสบการณ์นะเพราะหมอเป็นหมอมาเกือบ40 ปีนะคะเราจะรู้เลยว่าตอนสมัยเราเรียนไม่เคยได้ยินเลย PCOS เมื่อ40 ปีที่แล้วไม่เคยได้ยิน30 ปีเนี่ยเริ่มได้ยินละแต่ว่าเจอไม่ได้บ่อยนะคะเราจะเจอคนไข้ PCOS มาหาหมอสกินเนี่ยก็คือหนวดขึ้นมากำจัดหนวดมาอะไรต่ออะไรแล้วพอเขารู้ว่าเขามีซีสประจำเดือนไม่มาเขาก็ไปหาหมอสูอันเนี้ยมันไม่เป็นโฮลิสติกเลยมันไม่ดูแลคนไข้เป็นองค์รวมเลยคือคุณมีปัญหาแต่ละเอาไว้ว่าคุณแยกกันออกไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูเป็นโฮลิสติกเนี่ยมันจบที่หมอแอนตี้เอจจิ้งเพราะเราจะเข้าใจกระบวนการทั้งหมดนะคะแล้วก็มาเกิดการสังเกตว่าในช่วง20 ปีที่ผ่านมาผู้หญิงไทยเป็นเยอะมากขึ้นยุคนั้นเนี่ยผู้หญิงไทยที่เป็นเนี่ยนะคะมักจะเป็นนักเรียนที่ไปเรียนที่อเมริกาไปเรียนต่างประเทศเพราะว่าพูดถึงนะ 20-30 ปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นมีฟาสต์ฟู้ดนะคะคนไทยเราเนี่ยไม่ได้กินขนมเค้กไม่ได้ทานไอศครีมนะคะคุณผู้ชมที่อายุไม่เกิน35เนี่ยคงยังไม่เก็ตนะหมอจำได้เลยแมคโดนัลด์สาขาแรกที่ตึกอาคารโซโก้มาเปิดตอนที่หมอท้องลูกคนโตซึ่งลูกคนโตตอนนี้อายุ33แล้วนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นไม่มีเราถึงไม่เจอ PCOS แต่พอขบวนการฟาสต์ฟู้ดเข้ามาเบเกอรี่เข้ามานะคะชานมไข่มุกเข้ามาร้านกาแฟเต็มไปหมดเนี่ยเราโดนน้ำตาลนมเนยชีสเนี่ยกระหน่ำเข้ามาในร่างกายเรานะคะนี่แหละทำให้เกิดปัญหาสุขภาพเยอะแยะรวมไปถึงเรื่องของ PCOS ด้วยก็แปลว่า PCOS เนี่ยนอกจากว่าไม่ใช่แค่ดูแลเรื่องฮอร์โมนไม่ใช่ดูแลเครื่องผิวนะคุณต้องดูแลเรื่องไลฟ์สไตล์ก่อนเลยอันดับแรกสำคัญมากนะคะถึงจะฝากไว้สุดท้ายไม่ว่าคุณจะมีปัญหาสุขภาพอะไรก็ตามคุณต้องดูแลสุขภาพคุณด้วย5 อนะคะอาหารออกกำลังกายเอนหลังนะคะจริงๆอุจจาระคือระบบขับถ่ายของเสียของร่างกายเราและสำคัญที่สุดคืออารมณ์จิตใจอาจารย์คะคราวนี้ค่ะเราเคยทำแบบคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง PCOS ค่อนข้างเยอะมากค่ะแล้วก็มีคนถามมาบ่อยมากเลยว่าถ้าเขามีเทสโทสเตอโรนสูงขึ้นเนี่ยมันจะมีวิธีการไหนทำให้เทสโทสเตอโรนเขาลดลงได้บ้างไหมคะแบบทั้งใช้ยาและไม่ใช้ยาค่ะอาจารย์ไม่ต้องใช้ยาค่ะปรับไลฟ์สไตล์ใช้อาหารเสริมเข้าไปพอรังไข่ทำงานได้ดีซีสฝ่อลงไปนะคะเขาก็เทสโทสเตอโรนเขาก็ถูกควบคุมบาลานซ์กันจริงๆเทสโทสเตอโรนมันไม่ได้สูงขึ้นมากนะคะแต่เพราะมันไม่มีแอสโตรเจนที่จะมาบาลานซ์มันก็กลายเป็นเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชายเขาเด่นนะคะในประสบการณ์เนี่ยหมอมีคนไข้นะคะที่เป็น PCOS แล้วก็ประจำเดือนไม่ค่อยมานะคะเผอิญเคสเนี่ยเป็นมังสวิรัติด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์นะคะโอกาสที่เขาก็จะไม่ค่อยมีประจำเดือนอยู่แล้วหรือมีประจำเดือนก็ค่อนข้างน้อยแล้วดันมาเป็น PCOS อีกเพราะว่าการเป็นมังสวิรัติของเขาเนี่ยเขายังทานผลิตภัณฑ์นมนะคะเพราะว่าเขาบอกไม่ได้ฆ่าตัวอะไรแต่ว่าไข่ไม่กินนะคะยังกินผลิตภัณฑ์นมกลายเป็นว่าชีสเนี่ยมันเป็นซอสของโปรตีนหลักของเขานะคะเราก็ใช้ในการปรับไลฟ์สไตล์ใช้ยาเบาหวานใช้เนี่ยโปรไบโอติกใช้วิตามินหลากหลายตัววิตามิน D3 วิตามิน C อะไรก็ตามเนี่ยนะคะสุดท้ายก็ท้องนะก็ท้องได้นะและไอ้ที่หน้ามันสิวมาหนวดมาเนี่ยมันหายเองมันต้องทำเลเซอร์เขาหรอกเพราะว่าเราปรับฮอร์โมนเราปรับคือกลายว่าเรารักษา PCOS เราไม่ได้แค่ปรับฮอร์โมนค่ะก็คือปรับทั้งหมดเลยปรับทั้งหมดเลยใช่แล้วมันลดลงมาเองไม่ต้องไปหายากินมาต่อต้านฮอร์โมนเพศชายใดๆทั้งสิ้นก็แปลว่าถ้าเราอยากที่จะลดปรับทำให้ฮอร์โมนเพศชายเราบาลานซ์กับฮอร์โมนเพศหญิงบาลานซ์ก็คือต้องดูแลที่ไลฟ์สไตล์การกินของเราก่อนถูกต้องคราวนี้ไม่อยากให้อาจารย์ช่วยบอกทริคอะค่ะขมวดปมนิดนึงว่าอย่างผู้หญิงเราเนี่ยค่ะเพื่อบอกว่าบาลานซ์ฮอร์โมนเราทั้งหมดให้มันได้ฮอร์โมนอยู่ในเลเวลที่ดีค่ะเราควรจะมีอาหารการกินยังไงเพื่อทำให้ฮอร์โมนเราโอเคบ้างคะจริงๆอาหารกระตุ้นฮอร์โมนเนี่ยจะเป็นพวกเนื้อสัตว์นะคะไข่แต่ไม่ใช่นมไม่ใช่เนยไม่ใช่ชีสไม่ใช่น้ำตาลนะคะอาหารมังสวิรัติเนี่ยจะไม่ใช่อาหารที่เหมาะสมสำหรับฮอร์โมนธรรมชาติเพราะฮอร์โมนเรามาจากคอเลสเตอรอลเป็นไขมันจากสัตว์อย่างเดียวกะทิไม่มีคอเลสเตอรอลน้ำมันพืชไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะถ้าถามว่าอยากกินอาหารยังไงให้เราสุขภาพดีจริงๆทริคมีนิดเดียวraw food diet
raw food head คือกฎข้อแรกเลยมองปุ๊บต้องรู้ปั๊บว่าสิ่งนั้นคืออะไรในธรรมชาติเห็นปลาเป็นปลาไม่ใช่มาเป็นทอดมันเห็นหมูเป็นชิ้นไม่ใช่มาเป็นลูกชิ้นหมูไม่ใช่มาเป็นไส้กรอกนะคะต้องมองปุ๊บรู้ปั๊บทันทีว่าคืออะไรอันนี้สำคัญมากนะคะข้อ2ไอ้มองปุ๊บรู้ปั๊บคืออะไรแล้วต้องเน้นว่าเป็นผักสดผลไม้ที่ไม่หวานนะคะให้ได้ไม่ต่ำกว่า 60% ของอาหารทุกมื้อถ้าจะให้เลิศเลอเพอร์เฟกต์กินให้ครบ7สีทุกวัน7สีทุกวันคือสีอะไรสีม่วงนะคะสีเขียวแก่สีเขียวอ่อนสีเหลืองสีส้มสีแดงสีขาวเพราะแต่ละสีในพืชเนี่ยมันจะมีแร่ธาตุมันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ไม่ซ้ำกันการที่เราต้องให้กินผักเยอะๆ 60-70% ของอาหารทุกมื้อคือเรียกว่าตักข้าวมาเนี่ยเป็นสลัด7สีเนี่ยเข้าไปอย่างน้อย2ใน3ของจานแล้วที่เหลือเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นเนื้อสัตว์ได้นะคะเป็นข้าวได้บ้างเป็นข้าวโพดเป็นมันได้บ้างนะคะแต่ไม่มี processed food ไม่มีขนมปังนะคะหรืออย่างอาหารไทยทานเป็นข้าวผักจิ้มแล้วก็เป็นแกงจริงๆแกงเราจะเป็นแกงจืดแกงเผ็ดมันก็ยังเป็น raw food เพราะว่ามันยังมองเห็นหมูเป็นหมูเห็นมะเขือเป็นมะเขืออยู่นะคะแต่ว่าต้องไม่ process เลยผักเยอะเพื่อให้ร่างกายเราเป็นด่างร่างกายเราจะเป็นด่างโดยธรรมชาติร่างกายเราเป็นด่างนะคะการกินผักเราจะได้แร่ธาตุธรรมชาติร่างกายเป็นด่างเชื้อโรคเชื้อราไวรัสมะเร็งไม่ถามหาและไม่เกิดการอักเสบนะคะนี่คืออาหารการกินที่สำคัญมากเน้นกินผักค่ะแล้วก็นอกจากว่าที่เราจะกินอาหารเหล่านี้แล้วค่ะอาจารย์เราเนี่ยจะต้องถ้าเราอยากรู้ว่าเรามีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะเพื่อจะดูแลร่างกายเราเองดูเรื่องฮอร์โมนเนี่ยเรามีวิธีการตรวจยังไงบ้างอะค่ะถ้าจะตรวจฮอร์โมนจริงๆก็คงหนีไม่พ้นการเจาะเลือดนะคะพูดถึงการเจาะเลือดเนี่ยขอฝากไว้สำหรับคุณผู้หญิงไม่ใช่คุณนักอยากจะตรวจเลือดวันนี้คุณก็ไปได้นะคะเราต้องดูเมื่อกี้ถ้าเราดูตารางไซเคิลคุณไปเจาะตอนที่คุณมีประจำเดือนฮอร์โมนทุกตัวมันต่ำหมดถ้าเจาะออกมาแล้วมันต่ำเราก็ไม่รู้มันต่ำจริงหรือเปล่านะคะแม้ในการเจาะเลือดในผู้หญิงที่มีรอบเดือนย้ำว่าเป็น7วันก่อนมีประจำเดือนหรือถ้ารอบเดือนใครครบ28วันก็คือวันที่21ถึงสัก23อย่างเงี้ยให้มาเจาะอย่าเจาะใกล้มีประจำเดือนเกินไปอย่าไปเจาะตอนที่ยังมีประจำเดือนหรือประจำเดือนเพิ่งหมดเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฮอร์โมนต่ำนะคะแต่ถ้าเรามาเจาะเลือดวันที่21ถึง23ของรอบเดือนนับจากวันแรกที่มีประจำเดือนวันที่1แล้วมาเป็นวันที่21 22 23เนี่ยแล้วฮอร์โมนมันต่ำเราจะได้รู้ว่าอันนี้มันต่ำผิดปกติเพราะจริงช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฮอร์โมนทั้งเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนเราต้องสูงนะคะฝากเรื่องการเจาะเลือดนิดนึงทั่วๆไปไม่มีใครก็อธิบายคนไข้บอกให้งดน้ำงดอาหารไม่ต้องงดน้ำดื่มน้ำเปล่าตามปกติค่ะเพราะว่าถ้าคุณไม่ดื่มน้ำก่อนมาเจาะเลือดเนี่ยค่าแลบอาจจะเพี้ยนนะมันเลือดมันเข้มข้นเกินนะคะอันที่2ที่สำคัญคือจะโดนแทงหลายเข็มค่ะเพราะเลือดมันหนืดนะคะพยาบาลเท่งเข็มเข้าไปดูดไม่ออกค่ะเลือดมันหนืดนะคะเพราะฉะนั้นกรุณาดื่มน้ำตามปกติหลังอาหารเย็นงดอาหารเย็นแล้วดื่มน้ำได้เลยตามปกติจนถึงเช้านะคะถ้ากลัวโรงพยาบาลหรือคลินิกเนี่ยเขาว่าดื่มน้ำมาแอบดื่มมาจากบ้านแล้วมาถึงปุ๊บดื่มในรถเลยค่ะแล้วค่อยลงไปเจาะเลือดนะคะแล้วเราตรวจนี่ค่ะอาจารย์ควรตรวจเช้าหรือบ่ายหรือยังไงบ้างไหมคะตรวจเช้านะคะโดยเฉพาะเรื่องฮอร์โมนทุกตัวมันจะสูงตอนเช้านะคะถ้าเราไปเจาะเลือดตอน4 โมงเย็นทุกตัวมันกลับบ้านแล้วอะมันเหนื่อยแล้วอะเราดูตัวเราเองสิเช้าเราก็ alert นะตอนเย็นเราไม่ไหวแล้วก็แสดงว่าฮอร์โมนเราไม่เหลือแล้วอะค่ะนอกจากการเลือกวัตถุดิบอาหารที่ดีแล้วนั้นกรรมวิธีในการทำอาหารก็สำคัญเช่นถ้าคุณจะทอดคุณก็ทอดได้นะแต่ต้องเลือกน้ำมันที่เหมาะสมน้ำมันที่เหมาะสมคือน้ำมันที่มีสโมกพอยต์สูงหรือจุดเกิดควันที่สูงเพราะถ้ามีสโมกพอยต์ต่ำจะทำให้เกิดการอักเสบเกิดสารอนุมูลอิสระได้ง่ายและทำให้เกิดโรคต่างๆเช่นหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจเป็นต้นหมอเลยอยากแนะนำน้ำมันที่เหมาะสมเช่นน้ำมันอะโวคาโดสกัดเย็นเพราะมีสโมกพอยต์ประมาณ200องศาสามารถจะทอดจะผัดจะใส่ในสมูทตี้ใส่ในสลัดก็ได้และที่สำคัญยังเป็นซุปเปอร์ฟู้ดมีการบำรุงหัวใจบำรุงสมองบำรุงผิวพรรณเพราะมีวิตามินอ e, แล้วก็มีโอเมก้า 9จึงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรักษาสุขภาพวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพเพศหญิงไว้เดี๋ยวรอบหน้าเชิญมาใหม่นะคะยังไงขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะและนี่คือ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ